กระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตการขับเคลื่อนการศึกษาภูเก็ตสู่ความเป็นสากลลงนามบันทึกความเข้าใจ MOA เสาหลักด้านการศึกษา Education Hub ภูเก็ตเมืองศูนย์กลางการศึกษานานาชาติโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตให้การต้อนรับนายอัธพล สังควาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการในโอกาสเดินทางมามอบนโยบายขับเคลื่อนการศึกษาเชิงพื้นที่ภายใต้กิจกรรมการขับเคลื่อนการศึกษาภูเก็ตสู่ความเป็นสากลโดยมีผู้บริหารกระทรวงการศึกษาธิการคณะครูอาจารย์ผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมโดยการจัดกิจกรรมได้มีการนำเสนอข้อมูลสถานศึกษากับการพัฒนาที่ตอบสนองพื้นที่จังหวัดภูเก็ต Education Hub ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดภูเก็ตทั้งในประเด็นที่สำคัญ7ประเด็นประกอบด้วยประเด็นโอกาสและความเหลื่อมล้ำพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาการศึกษาภูเก็ตสู่ความเป็นสากลการศึกษาเพื่อการมีงานทำและอาชีพการพัฒนาผู้เรียนรอบด้านการพัฒนาโรงเรียนกับชุมชนและการศึกษาทางเลือกจากนั้นได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจ MOA เสาหลักด้านการศึกษา Education Hub ภูเก็ตเมืองศูนย์กลางการศึกษานานาชาติโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดภูเก็ตระหว่างจังหวัดภูเก็ตองค์กรหลักของกระทรวงศึกษาธิการหน่วยงานและสถานศึกษาหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในจังหวัดภูเก็ตในการร่วมมือการขับเคลื่อนการบริหารการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่โดยผู้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือต้องนำข้อตกลงไปจัดทำแผนปฏิบัติการเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตภายใต้หลักการการมีส่วนร่วมการบูรณาการและความยั่งยืนตามข้อตกลงความเข้าใจในความร่วมมือใน8ประเด็นคือการสร้างโอกาสทางการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดภูเก็ตแผนแม่บท10เสาหลักการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำตามความต้องการของพื้นที่การพัฒนาทักษะดิจิทัลการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพชุมชนการบริหารบุคคลและการจัดการศึกษาที่สนองตอบต่อผู้เรียนทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตต้องการพัฒนาเสาหลักทางสังคมที่เป็นรากฐานในการพัฒนาคนคือเสาหลักด้านการศึกษาที่มีวิสัยทัศน์คือการเป็นศูนย์กลางการศึกษานานาชาติ Education Hub ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนให้มีคุณลักษณะสมรรถนะตรงกับความต้องการของพื้นที่จังหวัดภูเก็ตโดยพัฒนาผู้เรียนทุกช่วงวัยสู่การเป็นพลเมืองและพลโลกที่มีสมรรถนะสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันทั้งในมิติคุณค่าทัศนคติอุปนิสัยทักษะและความรู้และการเป็นพลเมืองที่มีศักยภาพของจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดของจังหวัดภูเก็ตที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาเชิงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอีกด้วยถ้าเอ่ยถึงจังหวัดภูเก็ตทุกคนก็จะนึกถึงสภาพภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเกาะมีพื้นที่สวยงามสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมากในอีกมุมหนึ่งถ้าเรามาโฟกัสในเรื่องของด้านการศึกษาภูเก็ตของเราเนี่ยมีรูปแบบการเรียนการสอนการจัดการศึกษาแทบจะทุกรูปแบบที่มีในประเทศไทยด้วยความที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นจึงมีประชากรที่อาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นจำนวนมากเกือบ80ประเทศทั่วโลกมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมีหลายเชื้อชาติหลายศาสนาในการจัดการศึกษาต้องตอบสนองให้กับคนทุกกลุ่มในจังหวัดภูเก็ตเราควรจะมีบ้านเนี่ยสัก10เสาบวกเป็นบ้านที่มีหลายเสามันมีอยู่หลายตัวเจม G ก็คือ Gastronomy E ก็คือเรื่องของ Education คือการศึกษา M ยกกำลัง3 Marina Medical Hub หรือเรื่องของ Wellness My City ตัว S เรื่องของ Smart City เรื่องของ Sport Tourism อันนี้คือเสาต่างๆเนี่ยนะครับตัวที่สำคัญที่สุดคือตัว E ตัวของการศึกษาตัวของ Education ทิศทางในการพัฒนาที่สำคัญคือเราจะต้องมาทำเรื่องการศึกษาการสร้างคนจึงถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดทุกเสาเนี่ย
มันจะต้องมีคนเข้าไปอยู่ตรงนี้เด็กทุกคนภูเก็ตเนี่ยควรพูดภาษาอังกฤษได้แล้วถ้าพูดภาษาจีนได้ภาษาอื่นได้ก็จะทำให้เขามีช่องทางในการเจริญก้าวหน้าในชีวิตของเขาเยอะมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสาระอยู่ใน MOU ที่ทุกคนจะต้องมาช่วยกันจังหวัดภูเก็ตมีโรงเรียนนานาชาติอยู่ทั้งหมด 12 แห่งแล้วก็กำลังจะขอเปิดอยู่อีกประมาณ10 แห่งนั่นก็แสดงว่าจังหวัดของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับและก็สามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีมาตรฐานยกตัวอย่างโรงเรียนนานาชาติที่ใช้หลักสูตรของประเทศฟินแลนด์ได้มีการจัดการศึกษาที่เน้นเด็กเป็นสำคัญสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนรูปแบบการจัดห้องเรียนให้อิสระกับผู้เรียนเรียนปนเล่นให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข What's your favorite class? Art And and Thai Art and Thai. and technology And technology. Oh yeah, she likes and technology. PE. For the younger kids, they love to play outside in the mud, some of them every day in the water, catching tadpoles, catching frogs. They have a lot of choice in their learning. We really work on developing their critical thinking so they can solve the problems by themselves. They're learning to do things on their own and they're exploring outside. ในเรื่องของนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยอย่างเช่นการจัดการเรียนการสอนตามแนวทางของมอนเทสซอรี่นะคะที่จัดการศึกษากับเด็กปฐมวัยเป็นการจัดการเรียนการสอนเนี่ยอย่างเต็มรูปแบบประสบผลสำเร็จได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองการสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะก็คือเป็นการที่เราเน้นเด็กเป็นสำคัญค่ะเราเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีศักยภาพในการเรียนรู้แล้วก็ในการเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องจัดสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสมให้กับเขาเด็กทุกคนมีความชอบมีความถนัดมีความสนใจมีความอยากหรือว่ามีความไม่ชอบที่ต่างกันคุณครูมีหน้าที่ที่จะเป็นผู้นำในการเรียนรู้ให้เด็กได้สำรวจให้เด็กได้สังเกตให้เด็กได้ทำแล้วก็ได้แก้ปัญหาด้วยตัวเองจังหวัดภูเก็ตมีผู้ปกครองจัดการศึกษาในรูปแบบทางเลือกมากกว่า50ครอบครัวที่เราเรียกว่าโฮมสคูลหรือบ้านเรียนการมาเรียนโฮมสคูลมันคือการยืดหยุ่นเรื่องเวลามันเลยทำให้การเรียนรู้มันอยู่ได้ทุกที่ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ของเขาได้หมดเลยคือมันเป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกไปโดยธรรมชาติผู้เรียนเนี่ยเป็นคนเริ่มคิดเลยว่าเขาอยากจะเรียนอะไรเขาอยากจะดีไซน์ยังไงเขาชอบแบบไหนเราก็คอยสนับสนุนเขาอย่างเดียวครับก็เลยมองเห็นว่าถ้าผู้เรียนพร้อมที่จะทำแล้วความรู้สึกที่เขามั่นคงอะค่ะในสิ่งที่เขาอยากได้อะมันก็จะเป็นไปตามสเต็ปของมันไปให้เขามีความสุขในทุกช่วงวัยของเขานะครับเป็นเด็ก7 ขวบที่มีความสุข8 ขวบที่มีความสุขการทำบ้านเรียนผมคิดว่าผมซัพพอร์ตเขาในตรงส่วนนั้นมากกว่าเรายังมีโรงเรียนของรัฐบาลที่กระจายอยู่ทุกพื้นที่ที่สามารถสนับสนุนผู้เรียนได้ทุกประเภทให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตนั้นเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดนะครับมีเขตการบริการเนี่ยนะครับทั้งจังหวัดเด็กที่เข้ามานะครับมี2ลักษณะก็คือลักษณะที่1เนี่ยคือต้องจับฉลากเข้ามาส่วนห้องเรียนที่2ก็คือห้องเรียนภาษาอังกฤษก็คือ English Program เนี่ยนะครับเป็นการสอบเทสเข้ามาเราไม่สามารถจะแยกแยะได้ว่าเด็กไหนเป็นเด็กพิเศษเด็กไหนเด็กปกตินะครับแต่เมื่อเข้ามาหมดเนี่ยถือว่าเด็กทุกคนเนี่ยเรามีสิทธิทัดเทียมกันในทุกๆเรื่องเรามีหลักสูตรภาษาต่างประเทศนะครับของเรามีภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ภาษาจีนนะครับในการที่จะเป็นภาษาที่3ในกิจกรรมที่เราให้เนี่ยนะครับจะเป็นการให้เด็กเนี่ยเลือกเรียนตามความสมัครใจโรลเลอร์สเก็ตกีฬา e-sport ซึ่งเป็นกีฬาใหม่ก็มีการแข่งขันกันส่งเสริมในด้านของดนตรีกีฬากับดนตรีเนี่ยสามารถจะพัฒนาร่างกายและจิตใจและสมองของนักเรียนเนี่ยนะครับให้เจริญเติบโตคู่กันไปทั้งสมองซีกขวาและก็ซีกซ้ายครับภูเก็ตเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ทุกโรงเรียนให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐบาลหรือท้องถิ่นการจัดการเรียนการสอนอังกฤษเนี่ยเชอร์จะให้การจำก็จะมาการสปีกกิ้งการ listening แล้วก็หลังจากนั้นมีการฝึกสกิลการพูดขั้นตอนต่อไปก็คือการ talking จุดสำคัญในการพูดกับคนอื่นแรกๆที่มาเรียนก็ยากนิดนึงค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจในการพูดเท่าไหร่ทีเชอร์ก็บอกว่าพูดไปเลยค่ะไม่ต้องแบบเขินหรือว่าอายที่จะพูด This school has a lot of things that I haven't tried and many rooms that I haven't go yet
But I am very proud of this school that it have a lot of things and good teachers. นอกจากนั้นยังมีการจัดการศึกษาให้กับเด็กที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เกาะครูต้องเดินทางไปโรงเรียนเพื่อสอนเด็กในทุกๆเช้า ครูส่วนใหญ่ทุกคนเลยนะคะจะอยู่ข้างบนฝั่งนะคะการเดินทางตอนเช้าค่ะคุณครูทุกท่านเนี่ยต้องมารอกันที่ท่าเรือพร้อมกันนะคะประมาณ7:45เรือก็จะออกพอมาลงถึงฝั่งท่าเรือเกาะมะพร้าวเนี่ยเราต้องนั่งรถ3ล้อครูขับเองซึ่งก็จะผลัดเปลี่ยนกันไปนะคะวันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของตัวเองเราค่อนข้างที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางนิดนึงเพราะว่าจากท่าเรือเกาะมะพร้าวไปโรงเรียนก็ระยะทางประมาณเกือบ2 กิโลค่ะโรงเรียนเกาะมะพร้าวนะคะคือเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอยู่ในเกาะครูจะต้องอยู่กับนักเรียนทั้งวันตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงกลับบ้านที่เราจะต้องอยู่กับนักเรียนซึ่งทั้งสอนนะคะทั้งนำนักเรียนกินข้าวทั้งคอนโทรลเรื่องปัญหานักเรียนที่ท้องเสียแล้วมาห้องน้ำไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็ต้องจัดการแล้วก็ดูแลหมดเลยนอกเหนือจากภาระการสอนคิดว่าพลังที่ครูแต่ละคนต้องมีค่ะค่อนข้างเยอะแต่บางวันเราก็มีไม่พอพลังเรามีไม่พอเพราะว่าเราต้องอยู่กับเด็กตั้งแต่เช้าจนนักเรียนกลับแต่ว่าเราก็ทำสุดความสามารถทางนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองร่วมด้วยเป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการก็คือให้เด็กหรือว่าผู้เรียนเป็นคนดีมีมาตรฐานรู้และเท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมและของโลกเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศและเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ